พี่แพงกำลังให้อาหารพายุนะคะก้มลูกเอาเก็บเก็บเเอาใหม่เดินเข้าไปหาเขาหน่อยเอาพายุหิวแล้วเนี่ยกล้าขึ้นแล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมคะพี่แพงพี่แพงบอกน้องเอาพาเอามาเอาหญ้าให้น้องหน่อยบอกน้องพิมพ์เร็วน้องพิมพ์น้องพิมพ์ น้องพิมพ์นี่ยังไม่โอเคสิ่งที่กลัวใช่ไปอย่างนั้นแหละน้องหน่อยน้องให้สอนน้องนี่น้องพี่จับอย่างนี้จ้ะอยากจะเอาที่เขาก็จะกินยาน้องพิมพ์เอาย่าไปให้พายุแล้วลูกเดินไปเลยนี่ไงกินให้เลยเท่านั้นก็กินได้โอ้ยเอาแค่พายุก็ได้อุ้มยืนแทนพายุอุ้มยืนแทนพายุ